วัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะมาซ่อมท้องเรือนะครับท้องเรือที่แตกนะฮะเนื่องจากแตกจากพอดีต้องบอกก่อนว่าเรือลำนี้เนี่ยซื้อมาเป็นมือสองนะครับเจ้าของเดิมเขาก็คงเอาไปซ่อมมาแต่ว่ามันไม่ดีนะหลุดร่อนนะครับไฟเบอร์หลุดร่อนเลยนะเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ขูดผิวของตัวเนี้ยให้สากนะครับเพราะว่าต้องขูดผิวให้สากครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นมูลแล้วมันจะไม่ติดนะมันจะผิวมันจะมันแล้วมันจะไม่ติดนะครับผมไม่ติดก็เกิดปัญหาเนี่ยส่วนผสมนะครับของตัวที่อุดนะครับเป็นพุตตี้นะก็มีด้วยกัน2ตัวนะครับมีเรซินนะกับผงคันค่ำนะครับคันค่ำนะฮะอาจจะออกเสียงเพี้ยนนิดนึงนะครับก็อันดับแรกเนี่ยผสมเลยนะครับก็เทไม่ต้องเยอะนะครับผสมทีละน้อยนะใช้หมดแล้วค่อยมาผสมใหม่นะครับนะใส่ตัวเร่ง 1% กาวก็ได้ครับจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับพอเข้ากันดีแล้วคราวนี้เทผงแป้งนะครับผงคันค่ำเข้าไปนะกะว่าพอให้มันหนืดๆนะครับยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งหนืดนะแต่ใส่เยอะส่วนประกอบของตัวโครงสร้างมันก็จะยึดเกาะน้อยลงตามไปด้วยนี่ครับได้เป็นพุตตี้เข้มข้นแล้วนะอย่างนี้ใช้งานโป้ใช้งานปิดรูปิดอะไรได้นะครับนะแต่ถ้างานซ่อมงานยัดในรูก็ต้องให้มันบางๆกว่านี้นิดนึงให้มันเหลวกว่านี้หน่อยนะครับเราไปดูหน้างานกันครับอันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมาขูดข้างในออกให้ได้มากที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะขูดให้เป็นขุยเลยครับให้เป็นร่องเป็นอะไรเลยนะให้เข้าเนื้อเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเอาเรซินผสมกับผงคันท่ำนะครับมาอุดเข้าไปนี่นะครับเติมเข้าไปอย่างนี้นะครับนะผมก็ใส่ถุงแล้วก็บีบนี่นะครับเสร็จแล้วก็ใช้ไม้แย่เนี่ยนะครับพอเสร็จแล้วปั๊บถอดไม้ออกถอดไม้ที่ล้างตัวนี้ออกนะครับเติมไปนิดนึงพยายามแยกเติมเข้าไปให้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวแลบออกมาค่อยปาดนะครับคราวนี้พระเอกเลยนะครับตะปูครับยิงน็อตเลยนะฮะถ้าหลายคนถามว่าแล้วถ้ามันทะลุแล้วเป็นยังไงล่ะเราก็ค่อยมาอุดรูน็อตอีกทีหนึ่งครับค่อยมาคลายออกแล้วอุดรูน็อตเพราะการอุดรูน็อตมันง่ายกว่าการหาอะไรดันให้มันสนิทนะยิงเลยครับยิงไม่ต้องปาดีเลยฮะ
นะครับ หลังจากผ่านการใช้งานมาสักพักนะครับนี่นะครับซ่อมแล้วใช้งานสักพักนะก็ดูโดยรวมก็โอเคดีครับนะยังไม่มีอะไรรอยร้าวเพิ่มนะครับนะก็ค่อนข้างงานค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าใครมีปัญหานี้ก็ลองไปทำตามดูนะครับสวัสดีครับ